สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราจะมาวิเคราะห์การแต่งตัวนะครับแต่ว่าปกติเราทำเป็นซีรีส์พวกแบบซีรีส์เกาหลีหรือว่าหนังที่เราชื่นชอบว่าหนังเรื่องนี้เราจะแบบว่าชอบคอสตูมของเขาชอบการแต่งตัวย้อนยุคของเขาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าวันนี้เรามาในอีกมุมหนึ่งนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมติดตามคุณทิมเนี่ยมาพักใหญ่ๆแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่สมัยอยู่พรรคอนาคตใหม่เนาะแล้วก็ติดตามแล้วก็ชื่นชอบผลงานเขานะครับแล้วก็ชื่นชมการแต่งตัวของคุณทิมมาตลอดวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับมาวิเคราะห์การแต่งตัวของคุณทิมให้ทุกคนฟังในแง่ของการแต่งตัวแล้วกันเพราะว่าเอาจริงๆหลังจากที่เราติดตามคุณทิมมาสักพักใหญ่ๆเนี่ยเรารู้และเข้าใจว่าคุณทิมเป็นคนคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับการแต่งตัวการแต่งกายผมเริ่มสังเกตเรื่อยๆก็คือในวาระต่างๆในเขาเรียกว่าในโอกาสต่างๆที่คุณทิมเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยจะสังเกตว่าคุณทิมให้ความสำคัญกับการแต่งตัวแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ในมุมผมรู้สึกว่าคุณทิมเป็นคนให้ความใส่ใจกับสถานที่ที่ไปโอกาสที่ไปให้ความสำคัญกับการแต่งตัวให้เหมาะกับสถานการณ์นั้นๆในมุมนี้ผมรู้สึกว่าเป็นคำจำกัดความของหนึ่งคนที่แต่งตัวดีให้ความสำคัญให้เกียรติกับสถานที่ที่ไปเขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับเสื้อผ้าที่จะใส่ในสถานที่ที่เราจะไปและโอกาสที่จะไปสมมุติว่าในโอกาสที่จะเรียบร้อยคุณทีมแกก็จะใส่สูทในโอกาสที่โอเคไปสบายๆแคชชวลนอกบ้านคุณทีมก็จะใส่เสื้อเชิ้ตหรือว่าใส่อะไรที่มันดูเรียบร้อยน้อยลงมากว่าการใส่สูทหน่อยหรือว่าแม้กระทั่งว่าโอกาสแบบสบายจัดๆเลยแกก็จะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอะไรเงี้ยครับถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูลุคต่างๆของคุณทิมในโอกาสต่างๆและเดี๋ยวเราอธิบายไปพร้อมๆกันว่าคุณทิมแกใส่อะไรบ้างเนาะไปเริ่มลุคที่เราจะเห็นคุณทิมแต่งตัวอยู่บ่อยๆเนี่ยก็คือลุคใส่สูทเสื้อเชิ้ตแล้วก็ผูกไทแน่นอนเนคไทสีส้มแต่ว่าสูทเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นแกใส่สูทหรือแจ็คเก็ตเนี่ยจะเป็นสีกรมท่าซะส่วนใหญ่นะครับจากการที่เรารวบรวมรูปมาเนี่ยเราจะสามารถเห็นได้ว่าจริงๆแล้วแกมีสูทกรมท่าเยอะแต่ว่าในแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีดีเทลที่แตกต่างกันเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูแล้วกันครับอย่างรูปแรกเนี้ยที่ผมหามาเป็นเท่าที่ผมเห็นเนี่ยผมจะเห็นแกใส่เสื้อเชิ้ตที่เป็นลายสไตรป์เยอะก็คือเป็นลายสไตรป์ขาวฟ้าหรือลายสไตรป์ที่เป็นขาวฟ้าเล็กๆแล้วปกขาวแบบนี้ก็คือจะให้ความคอนทราสต์กันระหว่างปกเสื้อเชิ้ตกับตัวเสื้อนะครับแล้วก็คลุมด้วยสูทสีกรมท่าหรือว่าสีน้ำเงินซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยลุคเนี้ยเราจะค่อนข้างที่จะเห็นซะส่วนใหญ่เลยเป็นซิกเนเจอร์เลยก็คือสูทกลมเสื้อเชิ้ตข้างในแล้วก็เนคไทสีส้มซึ่งจริงๆแล้วผมชอบดีเทลในการเล่นลายของคุณทิมมากซึ่งโดยทั่วไปแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าไม่ได้เจาะจงที่จะใส่ดีเทลเข้ามาในชุดของตัวเองขนาดนั้นเนี่ยก็จะเลือกเป็นสีพื้นซะส่วนใหญ่เลยเสื้อเชิ้ตขาวพื้นเสื้อกลมเนคไทสีส้มที่เป็นพื้นอันนี้คือกรณีการแมทสีที่เป็นเหมือนคุณทิมเนาะแต่ว่าพอเป็นคุณทิมเนี่ยแกเลือกดีเทลทุกอย่างมาแล้วก็เบลนทุกอย่างแบบลงตัวนะครับพอเป็นสูตรสีพื้นเนี่ยสูตรสีกลมสีพื้นเนี่ยแกเลือกเชิ้ตข้างในเป็นลายสไตรป์ก็คือมีเล่นขาวฟ้ามีเล่นลวดลายนิดหน่อยเป็นลายเล็กๆที่ไม่ได้ตีไปกับสูตรข้างนอกที่เป็นสีพื้นและเนคไทเนี่ยพอเสื้อเชิ้ตลายข้างในเป็นลายทางแกก็เลือกเนคไทให้มีลายเป็นฟลอรัลบ้างล่ะเป็นลายพวกโมทีฟเล็กๆบ้างล่ะทำให้ชุดเนี่ยดูมีมิติขึ้นทำให้ชุดเนี่ยดูมีดีเทลลวดลายมากขึ้นและแกก็เบลนทุกอย่างเข้ากันได้แบบลงตัวโดยที่ไม่มีชิ้นไหนแย่งซีนชิ้นไหนโดยที่ไม่จืดจนเกินไปก็คือไม่ใช่ทุกอย่างเพลนไปซะหมดนะครับก็คือมีการเล่นลวดลายนั่นเองซึ่งอันเนี้ยผมชอบมากเราจะเห็นแกใส่เนคไทส้มที่เป็นลายโมทีฟเล็กๆกับเสื้อเชิ้ตที่เป็นลายสไตรป์แล้วก็คลุมชุดสูทหรือว่าแจ็คเก็ตที่เป็นลายเพลนเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับหลายๆรูปซึ่งเสื้อเชิ้ตที่แกใส่เนี่ยพอเป็นบางตัวที่เป็นสไตรป์คอปกเนี่ยเราก็จะเห็นส่วนใหญ่จะเป็นสเปรดคอลล่าก็คือจะเป็นคอที่เป็นแบบบ้านคือไม่ได้พุ่งลงมาซะทีเดียวอันนี้ก็คือจะเป็นคอปกเสื้อเชิ้ตที่พอใส่ปุ๊บเนี่ยจะทำให้เราเห็นว่าเนคไทเราผูกน็อตแบบไหนซึ่งพอมาพูดถึงเรื่องการผูกเนคไทก็คือคุณทิมเนี่ยแกก็จะผูกเป็นแบบ 4 in hand ด้วยนะเนี่ยก็คือจะเป็นสไตล์ที่เป็นแบบอิตาเลียนแล้วก็ทำให้มีดิมเปิลหรือว่ามีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนการห่อตัวของปมที่ทำให้เห็นเป็นมิติว่าเนคไทเนี่ยมันมีมิติไม่ได้เป็นเนคไทแบนๆนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการผูกไทอีกหนึ่งแบบนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองต่อไปรูปถัดไปเนี่ยอันนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่งละรูปจาก Way Magazine นะครับอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นรูปจากการสัมภาษณ์กับ Way Magazine ก็คือแกเปลี่ยนสูตรแล้วอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เป็นลายเป็น Navy แต่ว่าเป็น Chalk Stripe ก็คือเป็นลายขีดเหมือนลายทางนี่แหละแต่ว่าเส้นมันจะบางๆยังไม่ได้ชัดมากก็จะเป็นลายเหมือนเป็นเส้นช็อคขีดก็คือจะเป็นสูตรลายทางสีน้ำเงินสีกรมท่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเท่าที่เราเห็นก็คือคอปกของสูตรเนี่ยจะเป็นแบบพีคลาเพลก็คือปกติแล้วถ้าเกิดว่าสูตรทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยจะเป็น notch lapel เนี่ยก็จะเป็นสูตรมาตรฐานทั่วไปที่เราเห็นแต่ว่าพอเป็นพีคเนี่ยตรงนี้เนี่ยของสูตรเนี่ยจะมีพุ่งขึ้นมาสูงกว่าแบบ notch lapel นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่โอเคเป็นสูตรสีกรมอีกหนึ่งตัวที่มีแพทเทิร์นที่แตกต่างขึ้นมานะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปรูปเมื่อกี้ที่อยู่ในสภาเนี่ยก็เป็นพีคลาเพลเหมือนกันนะถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆเป็นพีคลาเพลเหมือนกันแกใส่พีคลาเพลเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยแกก็จะใส่เป็น contrast collar เหมือนเดิมก็คือเป็นเสื้อเชิ้ตที่ปกสีขาวแล้วตัวข้างในเป็นลายสไตรป์แต่ว่าอย่างรูปนี้เนี่ยก็จะเป็นเนคไทสีออกเขียวน้ำเงินนะครับแต่ที่ชอบเลยก็คือแกมีไทบาร์ที่เป็นรูปแว่นตาจริงๆแล้วไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นแสดงถึงความที่เรียบร้อยแต่ก็ยังมีลูกเล่นก็คือให้มันไม่ดูน่าเบื่อหรือว่าเรียบร้อยจนเกินไปมีความแคชชวลผสมเข้ามานิดนึงเป็นรูปแว่นตานะเป็นไทบาร์ก็คือจะทำให้เนคไทที่เป็น2ชิ้นเนี่ยชิ้นที่เป็นไทกับชิ้นที่เป็นลิ้นข้างหลังเนี่ยไม่แยกออกจากกันนะครับหรือว่าแม้กระทั่งว่าเหน็บเข้าไปกับตัวเสื้อเชิ้ตข้างในก็ได้เพื่อทำให้เวลาเราขยับเนี่ยเนคไทก็จะอยู่ติดตัวตลอดเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็นลุคที่2นะครับที่เราเห็นซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสังเกตแบบที่ผมเห็นไหมว่าเราชื่นชอบคอมบิเนชันและการเล่นแพทเทิร์นก็คือแกมิกซ์แพทเทิร์นได้แบบละมุนตาความที่เสื้อเชิ้ตเป็นลายกับความที่สูทมีลายแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นลายถี่เท่ากันลายเล็กมาชนลายใหญ่มันทำให้มันเกิดมิติที่สวยงามขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ดูจืดจนเกินไปแถมเน็กไทเนี่ยก็มี texture อีกเหมือนกันสีเขียวอมฟ้าที่แบบมี texture เป็นลายเล็กๆก็คือทำให้มันแบบมันดูละมุนทุกคนผมรู้สึกว่าเป็นการเบลนด์แมทชิ่งที่ดีมากนะครับอันนี้ก็คือเป็นลุคที่2แล้วสีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ยก็ไปในทางทิศทางเดียวกันได้อยู่แล้วมันเป็นอยู่ในโทนที่แบบว่าไม่ได้ตัดกันจนเกินไปและทำให้มันเด่นและแย่งซีนกันไปแย่งซีนกันมาทำให้มันลุคเนี้ยมันดูละมุนมากๆนะครับส่วนลุคที่3อันนี้เราติดมารูปหนึ่งก็คือเราเห็นแกใส่เนคไทที่เป็นลายเพสลีย์หรือว่าลายลูกน้ำซึ่งก็เป็นลายที่ค่อนข้างที่จะลายเยอะอยู่พอสมควรนะครับในเนคไทแต่ว่าแกก็เบลนด์ได้แบบเนียนตาอีกเหมือนกันพอลายเนคไทเยอะแล้วแกก็ไปเล่นลายเสื้อเชิ้ตที่น้อยลงก็คือแกใส่เป็นสีขาวแล้วก็มีสไตรป์สีเทาเล็กๆอย่างเงี้ยให้มันเป็นเหมือนเป็นเบสเป็นพื้นแล้วก็สูตรคุมก็เป็นสีพื้นเหมือนกันเทคนิคที่เราชอบเนี่ยก็คือการที่ใช้เสื้อลายทางแต่ว่าสูตรเนี่ยเป็นลายพื้นแล้วก็เนคไทที่มีลวดลายขึ้นมาอันนี้ก็คือทำให้มันละมุนตาไปอีกเหมือนกันนะครับทำนองเดียวกันเลยคล้ายๆกับลุคแรกและลุคที่2ส่วนจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นลุคพื้นๆอย่างเงี้ยเราก็เห็นบ้างเหมือนกันที่เป็นแกแบบไม่ค่อยได้ผูกเนคไทแกก็จะใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวเพลนๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นแกผูกเนคไทซะส่วนใหญ่นะครับเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่านานๆทีเราจะเห็นนักการเมืองที่ใส่ใจกับการแต่งตัวและแต่งตัวได้ถูกใจเราแล้วก็รู้สึกว่าเบลนด์ได้แบบเนียนตามากๆแล้วก็ผูกเนคไทที่เป็นสไตล์แบบที่เราชอบอะไรเงี้ยนะครับก็เลยรู้สึกชื่นชมการแมทชิ่งและการสไตลิ่งของคุณทิมนะครับต่อมาเรามาดูลุคแคชชวลของคุณทิมบ้างนะครับอย่างอันนี้แกไปเที่ยวต่างประเทศอันนี้ก็ขออนุญาตดึงรูปมาจาก IG คุณทิมเนาะเราก็จะเห็นแกใส่เสื้อยืดใส่กางเกงยีนซึ่งกางเกงยีนเนี่ยก็จะเป็นกางเกงยีนแบบสลิมก็คือทำให้ดูวัยรุ่นขึ้นมาเลยแหละแล้วก็มีความเป็นเฟดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตใส่เสื้อคลุมอันนี้อย่างตัวนี้เนี่ยเท่าที่เห็นก็จะเป็นน่าจะเป็นดับเบิลเบรสก็คือเป็นกระดุม2แถวแล้วก็เป็นสีกรมนี่แหละผมจะเห็นคุณทิมเนี่ยใส่สีกรมเยอะมากเผลอๆใส่สีกรมทุกวันเลยมั้งถ้าเกิดว่าเป็นพวกเสื้อยืดหรือว่าเสื้อคลุมที่เป็นแคชชวลหรือว่าเป็นเสื้อเชิ้ตที่เวลาแกใส่เป็นแคชชวลเนี่ยก็จะใส่สีน้ำเงินเยอะมากๆนะครับอย่างตัวนี้ก็คือเป็นน่าจะเป็นโค้ทนะครับเพราะว่าความยาวดูจะยาวกว่าแจ็คเก็ตอยู่ประมาณนึง Double Breasted Coat นะครับตัวนี้สีน้ำเงินแล้วก็เนี่ยอย่างเนี้ยลุคเวลาไปเที่ยวแกไปเที่ยวกับลูกสาวก็จะเป็นฟีลแบบชิลๆง่ายๆแกก็จะเปลี่ยนจากสูทแจ็คเก็ต
มาเป็นเสื้อโปโลที่เป็นแบบชิลๆหน่อยหรือว่าเสื้อเชิ้ตที่เป็นผ้าชิลๆหน่อยอย่างตัวนี้เป็นโปโลสีน้ำเงินเนาะแล้วก็อย่างอันนี้ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นลายน่าจะเป็นผ้าพื้นบ้านเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยดูสัมภาษณ์แกหรือว่าตอนที่แกไปลงพื้นที่ต่างจังหวัดแล้วแกก็ไปซื้อเสื้อตัวนี้ที่เป็นผ้าที่ทอโดยชาวบ้านแถวนั้นน่าจะเป็นผ้าพื้นเมืองนะครับแล้วก็เป็นลายพื้นเมืองเหมือนกันแล้วแกก็เอามาใส่แมทชิ่งกับกางเกงยีนได้แบบเนียนตาเลยส่วนที่ผมชอบอีกอันหนึ่งเลยก็คือนาฬิกาแกใส่สมาร์ทวอชนะครับแต่ว่าแกก็ไปซื้อเคสมาเปลี่ยนก็คือเคสเนี้ยก็คือเป็นสายสแตนเลสนะแล้วก็ทำให้ดูแบบดูดีดูภูมิฐานขึ้นมาเลยแกก็ให้ดูเป็นสไตล์แกก็คือสายเป็นสแตนเลสนะครับส่วนลุคอื่นๆที่เราเห็นเวลาแกใส่เสื้อเชิ้ตตัวเดียวเงี้ยแกก็จะใส่เป็นฟิลแคชชวลเลยก็คือจะเป็นปกแบบคัตเอาเวย์บ้างเป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นพูลโอเวอร์ก็คือพูลโอเวอร์ก็คือเป็นเหมือนสวมหัวแต่ว่ากระดุมเนี่ยก็คือจะไม่ได้ลงไปสุดจนถึงชายเสื้อนะครับกระดุมก็จะลงมาประมาณครึ่งเดียวก็จะมีกระดุมประมาณ 3-4 เม็ดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พับแขนเสื้อขึ้นชิวๆใส่ชิวๆก็เป็นเสื้อแนวสีน้ำเงินผ้าชิวๆผ้ายีนผ้าเดนิมอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเห็นบ่อยอยู่นะครับคุ้นตาส่วนรูปที่ชิลและก็แคชชวลที่สุดเลยที่เราเคยเห็นก็คือแกจะชอบใส่เสื้อวงก็คือเป็นเสื้อยืดที่เป็นวงดนตรีร็อกนะครับก็คือเป็นความชอบของแกแล้วผมเคยดูสัมภาษณ์แกชอบตั้งแต่เด็กๆก็คือเป็นวงร็อกแล้วแกก็จะใส่เสื้อวงแล้วแกก็สักด้วยนะครับมีรอยสักด้วยซึ่งเท่มากนะใส่กางเกงยีนแล้วก็รองเท้าบูทรองเท้าหนังอะไรเงี้ยนะครับเท่ดีเหมือนกันแล้วก็เราจริงๆเราก็จะเคยเห็นแกใส่พวกรองเท้าผ้าใบอีกเหมือนกันนะครับก็คือใส่คู่กับยีนใส่อะไรเงี้ยเป็นวันสบายๆแกก็จะแมทช์ประมาณนี้นะครับเสื้อยืดกางเกงยีนถ้าเกิดว่าเรียบร้อยหน่อยก็จะเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนแล้วก็มีแจ็คเก็ตคลุมนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นสูทเนี่ยผมชื่นชอบแกแมทช์อยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเราจะเห็นแกใส่เป็นทางโทนเทาโทนกรมท่าแล้วก็โทนน้ำเงินแล้วก็ผสมเนคไทที่เป็นสีส้มเข้ามาเนาะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์การแต่งตัวคร่าวๆจริงๆก็ไม่เชิงวิเคราะห์หรอกครับก็เอารูปที่คุณทิมที่เราหาได้เนี่ยมาพูดให้ทุกคนฟังว่าสไตล์การแต่งตัวของคุณทิมเป็นประมาณไหนแล้วก็เลือกแมทชิ่งลายยังไงบ้างคู่สีที่แกจับเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเนาะตอนนี้ปกติเรารีวิววิเคราะห์การแต่งตัวจากซีรีส์วันนี้มาเป็นบุคคลบ้างนะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบหรือว่าทุกคนมีใครที่อยากให้เรามาวิเคราะห์การแต่งตัวแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมทำให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับทุกคนที่ติดตามนะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ถือโอกาสนี้ขออนุญาตแล้วก็ขอบคุณคุณทิมมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ